ตอนนี้นะคะคนลาวทั้งดีใจแล้วก็เศร้าใจไปพร้อมๆกันเลยค่ะเพราะว่าในขณะที่ราคาน้ำมันเนี่ยประกาศปรับตัวลดลงแต่อัตราแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศโดยเฉพาะค่าเงินกีบเป็นค่าเงินบาทกลับอ่อนตัวลงอย่างต่อเนื่องจนน่าตกใจค่ะโดยมีคนลาวหลายๆคนนะคะเข้ามาคอมเมนต์บอกว่ารับไม่ได้จริงๆอัตราแลกเปลี่ยนเรทเงินบาทกับเงินกีบเนี่ยรวดเร็วปานจรวดล้านตัวมุ่งขึ้นไปสู่ยอดเขากล่าวอะไรไม่ได้เลยนอกจากคำว่าชมเชยบางคอมเมนต์ก็บอกว่าดูตัวเลขอัตราแลกเปลี่ยนแบบนี้แล้วรู้สึกว่าโหดร้ายทำไมจะต้องมาหลอกกันแบบนี้ด้วยบางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าจะต้องอดทนเพิ่มทีละนิดเพิ่มทีละนิดชมเชยอย่างน่าภูมิใจบางคอมเมนต์คนลาวก็บอกว่าจะลงก็ไม่ลงแต่ว่าพระจันทร์เนี่ยขึ้นแน่นอนสะเทือนไปทั้งร่างกายแล้วตอนนี้อัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทเนี่ยเจ๋งมากๆเลยนะคนลาวมีแต่คนบอกว่าขอร้องเถอะขอกลับไปถือเงินบาทเหมือนเดิมแล้วได้ไหมโดยตอนนี้นะคะคนลาวหลายๆคนก็ได้ออกมาตัดพ้อในสื่อโซเชียลค่ะบอกว่าวาวุ่นแค่เรื่องเงินกีบยังไม่พอต้องมาลำบากกับถนนหนทางอีกตอนนี้ฝนก็ตกตลอดเวลาน้ำก็ท่วมในหลายพื้นที่แล้วไหนใครบอกว่ายุคนี้เป็นยุคที่ลาวเจริญรุ่งเรืองมากที่สุดแล้วแต่ทำไมสภาพเศรษฐกิจเหมือนกับไม่มีอะไรดีขึ้นเลยโดยล่าสุดนะคะได้มีสื่อดังว่าการที่ลาวเนี่ยประสบกับปัญหาวิกฤตนี้จะทำให้ประเทศเนี่ยพลาดพลั้งไปจนถึงจุดที่ล้มละลายได้หรือไม่โดยจากการเปิดเผยนะคะสภาวะเศรษฐกิจของลาวในตอนนี้ก็คือการที่มีหนี้สาธารณะท่วมอัตราเงินเฟ้อนั้นสูงต่อเนื่องมากว่า2 ปีส่วนค่าเงินกีบก็เรียกว่าอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องค่ะจนถึงกระทั่งมีการกล่าวกันว่าเงินกีบนั้นคงจะกลายเป็นเพียงแค่เศษกระดาษเท่านั้นเนื่องจากว่าตอนนี้สปป.ลาวไม่มีเงินเพียงพอสำหรับการใช้หนี้ก็เลยจะต้องมีความพยายามต่อไปในการขอขยายระยะเวลาในการชำระหนี้โดยปัญหาต่างๆพัวพันกันทั้งหมดแล้วก็รวมกันเรียกว่าเป็นวิกฤตขนาดใหญ่ในสปป.ลาวโดยอัตราเงินเฟ้อเฉลี่ยรายปีของลาวนั้นในปี 2021 อยู่ที่ 3.75% หลังจากนั้นค่ะก็เกิดวิกฤตในปี 2022 เพราะว่าอัตราเงินเฟ้อเฉลี่ยกลับเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจจาก 3.75% ในปีก่อนหน้าไปอยู่ที่ 22.96% เรียกว่าเพิ่มขึ้นเกือบ 20% และในปี 2023 อัตราเงินเฟ้อเฉลี่ยก็ได้เพิ่มขึ้นจาก 22.96% ในปีก่อนหน้ากลายไปเป็น 31.23% โดยในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2024 อัตราเงินเฟ้อเฉลี่ยถ้าเกิดคำนวณในช่วง 6 เดือนแรกก็พุ่งสูงอยู่ที่ 25.27% ค่ะโดยเขาบอกว่าเหตุผลทั้งหมดที่อัตราเงินเฟ้อเฉลี่ยของลาวเนี่ยยังคงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นผลมาจากราคาต้นทุนสินค้าในตลาดโลกได้เพิ่มสูงขึ้นเนื่องจากราคาน้ำมันและต้นทุนทางด้านค่าขนส่งและลาวก็ยังถูกซ้ำเติมจากค่าเงินกีบที่อ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นจากหลายๆปัญหาที่รวมกันก็เลยส่งผลให้ราคาสินค้านำเข้าในสปป.ลาวนั้นยิ่งเพิ่มสูงขึ้นเป็นทวีคูณโดยล่าสุดนะคะอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศรับซื้ออยู่ที่ 672.73 กีบต่อ1 บาทส่วนราคาขายออกอยู่ที่ 686.18 บาทส่วนอัตราแลกเปลี่ยนสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐรับซื้ออยู่ที่ 22,098 กีบต่อ1 ดอลลาร์ส่วนราคาขายออกอยู่ที่ 22,243 กีบต่อ1 ดอลลาร์เรียกว่าราคาค่าเงินกีบเมื่อเปรียบเทียบกับค่าเงินของตลาดโลกนั้นยังอ่อนตัวลงอย่างมากโดยมีผลวิเคราะห์ออกมานะคะว่าอัตราในการซื้อขายแลกเปลี่ยนในตลาดมืดนั้นเงินกีบลาวกลับมีค่าต่ำกว่ามากเนื่องจากลาวนั้นกำลังขาดแคลนเงินตราต่างประเทศซึ่งในภาวะปกติก่อนหน้าที่อัตราแลกเปลี่ยนเงินกีบต่อดอลลาร์สหรัฐอยู่ที่ประมาณ 8,000 กีบต่อ1 ดอลลาร์สหรัฐก่อนที่วิกฤตเงินอ่อนค่าจะเริ่มต้นในช่วงกลางปี 2020 ซึ่งตอนนั้นค่ะเงินกีบได้อ่อนค่าหลุด 9,000 กีบต่อ1 ดอลลาร์สหรัฐหลังจากนั้นก็เพิ่มขึ้นเป็น 10,000 กีบต่อดอลลาร์สหรัฐในเดือนตุลาคมช่วงปี 2021 และหลังจากนั้นก็เรียกว่าลดลงอย่างต่อเนื่องจนน่าตกใจค่ะโดยมีการวิเคราะห์นะคะว่าสาเหตุของต้นตอที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจในสปป.ลาวนั้นอาจจะเกิดขึ้นจากโครงสร้างเศรษฐกิจของลาวที่มีความเปราะบางเป็นอย่างมากเนื่องจากสปป.ลาวนั้นมีหนี้สาธารณะสูงมากเพราะว่ามีการกู้เงินเพื่อร่วมลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ในประเทศขณะที่ประเทศนั้นก็กำลังขาดดุลการคลังอย่างต่อเนื่องเมื่อทั่วโลกเริ่มใช้นโยบายการเงินแบบตึงตัวทำให้สปป.ลาว
ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการที่ต้องจ่ายดอกเบี้ยเงินกู้ที่สูงขึ้นนอกจากนี้นะยังมีอีกองค์ประกอบหนึ่งก็คือลาวมีทุนสำรองระหว่างประเทศที่ต่ำมากๆท่ามกลางการขาดดุลบัญชีเดินสะพัดที่ติดต่อกันเป็นระยะเวลาหลายปีซึ่งทั้งหมดนั้นเป็นปัจจัยที่ส่งผลให้ค่าเงินกีบนั้นอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องและอ่อนค่าลงอย่างรุนแรงโดยลาวนั้นมีเงินทุนสำรองระหว่างประเทศอยู่ที่ 1,858 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งเป็นตัวเลขที่ได้มีการเปิดเผยออกมาล่าสุดในเดือนมีนาคมปี 2024 ซึ่งสามารถนำเข้าสินค้าได้เพียงประมาณ 2 เดือนกว่าๆไม่ถึง 3 เดือนซึ่งต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานที่มีการกำหนดเอาไว้ค่ะว่าทุนสำรองระหว่างประเทศจะต้องมีเพียงพอสำหรับการนำเข้าอย่างน้อย 3 เดือนซึ่งจะต้องมีสัดส่วนมากกว่าหนี้ต่างประเทศระยะสั้นอย่างน้อย 1 เท่าโดยสปป.ลาวนั้นมีทุนสำรองไม่เพียงพอต่อการนำเข้า 3 เดือนเพราะฉะนั้นในส่วนของการชำระหนี้ลาวจะต้องมีการจ่ายหนี้สาธารณะและหนี้ที่รัฐบาลค้ำประกันเฉลี่ยต่อปีมากกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐโดยในช่วงปีที่ผ่านมานั้นธนาคารโลกหรือ World Bank ก็ได้ออกมาเตือนค่ะว่าหนี้ของลาวนั้นอยู่ในระดับที่วิกฤตเนื่องจากเป็นระดับที่จะทำลายเสถียรภาพของเศรษฐกิจรวมถึงโอกาสในการพัฒนาขณะที่ทางด้านกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF ก็ได้กล่าวแสดงความกังวลตั้งแต่ปีที่ผ่านมาว่า IMF นั้นเป็นห่วงหนี้สาธารณะของลาวที่เป็นหนี้ต่างประเทศในสัดส่วนที่สูงมากซึ่งมูลค่าในรูปเงินกีบก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมากเนื่องจากเงินกีบนั้นมีค่าอ่อนลงอย่างต่อเนื่องโดยในข้อมูลรายงานของกระทรวงการคลังลาวณสิ้นปี 2023 ปรากฏว่าลาวนั้นมีหนี้สาธารณะและหนี้ที่รัฐค้ำประกันรวมทั้งสิ้น 13,830 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 108% ของ GDP โดยส่วนใหญ่เป็นหนี้ต่างประเทศโดยเฉพาะหนี้สาธารณะที่เป็นหนี้ต่างประเทศนั้นอยู่ที่ 1,525 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งจีนถือว่าเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุดของสปป.ลาวโดยเป็นเจ้าของเงินกู้ของรัฐลาวอยู่ที่ประมาณ 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนอกจากนี้ก็ยังได้มีรายงานของธนาคารโลกหรือ World Bank ที่เผยแพร่ในเดือนพฤษภาคมปี 2024 ที่ผ่านมาระบุว่าในช่วง 3 ปีที่แล้วช่วงปี 2020 ถึงปี 2023 ลาวเคยขอเลื่อนการชำระหนี้จีนเป็นเงินถึง 2,000 ล้านดอลลาร์ซึ่งธนาคารโลกก็มองว่าถึงแม้จะมีการเลื่อนชำระหนี้จีนซึ่งคาดว่าจะช่วยบรรเทาภาระหนี้บางส่วนของลาวได้แต่ว่าดอกเบี้ยและเงินต้นที่ลาวนั้นจะต้องชำระในปีที่ผ่านมาก็ยังคงมีสัดส่วนที่สูงมากๆโดยต้องใช้เงินตราต่างประเทศจำนวนมากขณะที่การเข้าถึงตลาดทุนระหว่างประเทศลาวนั้นกลับลดน้อยลงซึ่งถึงแม้ว่าในปี 2024 รัฐบาลลาวก็ได้ประกาศให้เป็นปีแห่งการท่องเที่ยว Visit Lao 2024 แต่ก็ดูเหมือนว่าภาคการท่องเที่ยวลาวนั้นจะยังไม่สามารถดึงดูดเม็ดเงินจากนักท่องเที่ยวต่างประเทศได้มากเท่าที่วางเป้าหมายเอาไว้